แล้วก็ยุ้ยพี่ยุ้ยไปด้วย กางเต็นท์ด้วยดิเนี่ยพี่นุ้ยทำอะไรกางเต็นท์ เบียร์จะเก่น ไฮไนเก้น ใช่ พี่นุ้ยเนี่ยนะ ใช่ พี่นุ้ยไปกางเต็นท์เนี่ยนะ ใช่ ทำอะไร จะเก่น พี่นุ้ยไฮไนเก้น ใช่ แล้วพี่เจี๊ยบอ่ะ ไปเจอไปจุดชา เขาไม่ได้ดูโอ้โหเป็นบทบาทการแสดง ใช่ดูน้ เขาไม่ได้ไปห้องเขาไปห้องน้ำเขาไปฉี่เขา ำ ไม่ได้ไปทำอย่างอื่น ดูชา พี่เจี๊ยบไปฉี่ไม่ได้ไปดูจังสา ใช่ ไม่ต้องอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่ดี ดีเป๋าที่จริงเลยเป๋า ไม่ต้องอย่าชื่อกูดิ เต้ที่กระเป๋า พี่เจี๊ยบไม่เกี่ยวกับผมเลย ผมชวนคุยเรื่องกางเต็นท์ไฮไนเก้นอยู่มันพาไปเองออส ครับ ยืนยันก่อนว่าเป่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เป่าไม่เกี่ยวพูดก่อนว่าเป่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ออสคิดคนเดียวเนอะ ใช่ พี่เจี๊ยบทำอะไรนะ จุดชา